เรือบรรทุกสินค้าขนาดมหึมามูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์กำลังถูกคุกคามจากเรือลำเล็กที่มีโจรสลัดพร้อมอาวุธสงครามแต่การป้องกันแรกสุดที่พวกเขาใช้กลับไม่ใช่ปืนแต่เป็นน้ำมันอาจฟังดูเหมือนเรื่องตลกนะครับปืนฉีดน้ำจะสู้กับ AK-47 ได้ยังไงในความจริงคือเรือพาณิชย์ส่วนใหญ่ถูกห้ามไม่ให้มีอาวุธสงครามไว้บนเรือนั่นทำให้พวกเขาต้องคิดค้นระบบป้องกันตัวเองที่ชาญฉลาดมีประสิทธิภาพและที่สำคัญมันต้องถูกกฎหมายด้วยในวิดีโอนี้เราจะพาไปดูวิธีการป้องกันโจรสลัดที่จะเปลี่ยนเรือขนส่งสินค้าให้กลายเป็นป้อมปราการลอยน้ำขนาดยักษ์ครับชั้นแรกนี้คือการทำให้โจรสลัดไม่กล้าเข้ามาใกล้หรืออย่างน้อยต้องย้อนคิดซ้ำสองมันเหมือนกับการติดกล้องวงจรปิดหน้าบ้านไม่ได้หยุดขโมยได้ 100% แต่ทำให้บ้านคุณไม่ใช่เป้าหมายที่ง่ายดายต่อการปล้นมาตรการเบื้องต้นเริ่มจากสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดคือการใช้หุ่นจำลองครับการวางหุ่นจำลองหรือแม้แต่แค่การเพิ่มจำนวนคนเฝ้าเวรอาจทำให้โจรสลัดคิดว่าบนเรือมีลูกเรืออยู่เยอะและพร้อมที่จะสู้ถัดมาคือการเร่งความเร็วของเรือให้มากที่สุดเพราะการขึ้นเรือที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนั้นอันตรายและยากกว่าที่เราเห็นผ่านในภาพยนตร์แอคชั่นมากครับเมื่อลูกเรือเห็นเรือน่าสงสัยเข้าใกล้พวกเขาจะใช้ LRADS หรือ Long Range Acoustic Devices สื่อสารด้วยคำเตือนที่ชัดเจนแต่ถ้าโจรสลัดยังรุกคืบ LRADS จะปล่อยคลื่นเสียงความถี่ที่สูงและดังมหาศาลเทียบเท่ากับความดังที่คุณจะได้รับหากยืนอยู่หลังเครื่องยนต์เจ็ตครับหลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่ใส่ที่อุดหูป้องกันสิแต่ผู้ผลิต LRADS บอกว่าไม่ได้ผลเพราะเสียงเหล่านี้จะเดินทางผ่านการสั่นสะเทือนของกระดูกและกระโหลกศีรษะเข้าไปถึงหูชั้นในโดยตรงทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงและอาจทำให้โจรสลัดต้องยอมล่าถอยไปหาเป้าหมายที่ง่ายกว่าถ้า LRADS ถูกยิงทำลายหรือโจรสลัดตัดสินใจฝ่าเข้ามานี่คือช่วงที่มาตรการป้องกันการขึ้นเรือจะเริ่มทำงานครับ 1. ลวดขัดใบพัด trailing wires เพราะเขาปล่อยลวดตะข่ายหรือสายเคเบิลให้ลอยอยู่บนผิวน้ำเมื่อเรือโจรสลัดขับผ่านลวดเหล่านี้จะเข้าไปพันกับใบพัดเครื่องยนต์ทำให้เรือหยุดทันทีการหยุดกระทันหันเช่นนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อเรือลำเล็กและทำให้พวกเขาต้องเสียเวลาจัดการกับปัญหาครับ 2. ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงปืนฉีดน้ำเหล่านี้ไม่ได้มีไว้แค่สร้างความรำคาญเท่านั้นแรงดันน้ำที่ออกมาสามารถใช้ควบคุมฝูงชนได้และถ้าเล็งดีๆก็สามารถอัดน้ำเข้าใส่เรือลำเล็กจนจมได้เลยครับนอกจากนี้ยังมีระบบที่เรียกว่าม่านน้ำหรือ water curtain ที่ติดตั้งตามขอบเรือเพื่อฉีดน้ำแรงดันสูงเป็นวงกว้างทำให้การพยายามปีนบันไดขึ้นมาถูกรบกวนอย่างรุนแรง 3. รั้วกั้นกายภาพ razor wire อุปกรณ์พื้นฐานที่ไม่เคยล้าสมัยคือลวดหนามใบมีดที่สามารถติดตั้งรอบขอบเรือได้อย่างรวดเร็วหรือใช้รั้วกั้นที่มีรูปทรงพิเศษที่ทำให้โจรสลัดไม่สามารถยึดเกาะหรือใช้บันไดเกี่ยวได้เลยแต่ถ้ามาตรการป้องกันทั้งหมดล้มเหลวและโจรสลัดติดอาวุธขึ้นมาบนเรือได้สำเร็จแล้วพวกเขาจะทำอย่างไรในสถานการณ์เช่นนี้ครับการต่อสู้ด้วยอาวุธก็มักจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดสิ่งที่ลูกเรือต้องทำคือการกำจัดอำนาจต่อรองของโจรสลัดพวกเขาจะส่งสัญญาณเมย์เดย์เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากนั้นจะปิดระบบเดินเรือทั้งหมดและมุ่งหน้าไปยัง Citadel หรือห้องนิรภัย Citadel คือห้องที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อป้องกันการเจาะทะลุลูกเรือจะเข้าไปซ่อนตัวในนั้นโจรสลัดจะเดินเรือต่อเองไม่ได้และเมื่อพวกเขาไม่สามารถจับใครเป็นตัวประกันได้พวกเขาจะไม่มีอำนาจต่อรองใดๆและมักจะต้องหนีไปก่อนที่กองทัพเรือจะมาถึงแต่โลกของการเดินเรือได้เจอกับภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ครับอย่างเช่นเหตุการณ์เมื่อเร็วๆนี้ที่กลุ่มกบฏฮูธิใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีและขึ้นเรือจากทางอากาศอย่างไม่คาดคิดซึ่งทำให้มาตรการป้องกันที่ออกแบบมาเพื่อสู้กับเรือลำเล็กกลายเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ครับนี่คือคำถามที่ทุกคนสงสัยทำไมไม่ติดปืนไว้บนเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ไปเลยคำตอบนั้นซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายระหว่างประเทศครับเรือแต่ละลำอยู่ภายใต้กฎระเบียบของประเทศที่พวกเขาชักธงอยู่ถ้าประเทศนั้นอนุญาตก็สามารถมีอาวุธได้แต่ปัญหาใหญ่กว่าคือเรือสินค้าต้องเดินทางไปทั่วโลกและในหลายประเทศการนำอาวุธปืนเข้าท่าเรือถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายทำให้เกิดความยุ่งยากทางกฎหมายมากมายครับนอกจากนี้ลูกเรือมีหน้าที่หลักในการเดินเรือไม่ใช่การเป็นทหารนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทางออกที่เป็นที่นิยมคือการจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชนที่เป็นมืออาชีพและมีเอกสารครบถ้วนเพื่อติดอาวุธ
คุ้มกันในพื้นที่เสี่ยงภัยเท่านั้นท้ายที่สุดแล้วเมื่อโจรสลัดกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกอย่างแท้จริงในอดีตกองทัพเรือคือผู้ที่ต้องก้าวเข้ามาจัดการเองอย่างเช่นที่เคยเกิดขึ้นในหน้าน้ำโซมาเลียและการตอบโต้กลุ่มฮูธิในปัจจุบันครับการต่อสู้กับโจรสลัดของเรือบรรทุกสินค้าจึงเป็นเรื่องของไหวพริบกลยุทธ์และเทคโนโลยีมากกว่าอาวุธสงครามโดยตรงพวกเขาใช้เสียงน้ำและรั้วกั้นเพื่อรักษาเส้นทางเดินเรือที่สำคัญของโลกให้ปลอดภัยครับหากท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ